พุทธวจนะฉบับคฤหัสถ์ชั้นเลิศหน้าที่2 9ความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงสิ่งที่มีตัณหาเป็นมูล9อย่างอย่างไรเล่า9อย่างคือเพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหาเพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้เพราะอาศัยการได้จึงมีความปรงใจรักเพราะอาศัยความปรงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจเพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมาเพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจเพราะอาศัยความจับอกจับใจพระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเองวันคืนล่วงเลยผ่านไปพวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาทตั้งอยู่ในศีลในธรรมไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิดจงมีตนเป็นประทีปจงมีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลยจงมีศีลเป็นประทีปจงมีศีลเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยธรรมแม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวประธรรมก็ควรค่าแก่การศึกษาค้นคว้าหาความรู้และน้อมนำไปปฏิบัติผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะวันนี้คุณแม่หนิงศรีวลีขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับคฤหัสถ์ชั้นเลิศหน้าที่30ค่ะ